กรณ์อากาศประจำวันที่ 6 สิงหาคม 2568 ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางแห่ง ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา และจังหวัดน่าน อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-27 องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-36 องศา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางแห่ง ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดหนองคายและบึงกาฬ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-26 องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34-37 องศา ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางแห่ง บริเวณจังหวัดอุทัยธานี สระบุรี อยุธยา